รู้สึกตัวนะรู้สึกตัวไปสบายๆอย่าไปดัดแปลงจิตใจส่วนใหญ่เราจะคิดว่าการปฏิบัตินะเราจะต้องทำอะไรการปฏิบัติมันมีสองส่วนนะส่วนที่ต้องทำกับส่วนที่ไม่ต้องทำส่วนที่ต้องทำก็คือสมถกรรมฐานต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ไว้บางคนมีเครื่องอยู่หลายอย่างก็เหมือนคนมีบ้านหลายหลังเป็นภาระไม่ได้ค่อยสบายจริงนะมีบ้านหลังเดียวสบายกว่าไม่เป็นภาระมากให้จิตมีเครื่องอยู่ไว้เนี่ยเราต้องทำแล้วเวลาคอยดัดแปลงแก้ไขจิตเห็นจิตมันหลงออกไปเราก็น้อมจิตอยู่กับเครื่องอยู่เราแล้วจิตหลงเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตอนนี้จิตมันหลงไปแล้วถ้าเราไม่มีเครื่องอยู่จิตมันก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแล้วเราไม่รู้ว่ามันเคลื่อนที่แต่ถ้ามีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะพอจิตมันเคลื่อนไปเรารู้เวลาจะทำสมถกรรมฐานเราจะแก้ไขจิตนี่จิตมันไม่ตั้งมั่นจิตมันฟุ้งซ่านจิตมันไม่สงบอะไรเงี้ยเราจะแก้ไขให้มันตั้งมั่นให้มันไม่ฟุ้งซ่านให้มันสงบให้จิตอยู่กับที่นิ่งๆรู้เนื้อรู้ตัวอยู่จิตก็จะมีกำลังนี่เป็นเรื่องที่เราต้องทำบางทีเราก็ต้องแก้ไขจิตเรามีราคะเราจะทำสมถะเราแก้ไขด้วยการพิจารณาปฏิกูณอสุภะอะไรมีราคะเพราะว่ามันรู้สึกว่าอารมณ์อันเนี้ยดีสวยงามอย่างเห็นสาวๆสวยๆอะไรเนี่ยสวยจิตเราก็ฟุ้งซ่านเราก็ต้องแก้ไขให้จิตสงบนะถ้าจะใช้สมถะเราก็ใช้ธรรมะที่ตรงข้ามมันมีราคะขึ้นมาเพราะมันไปเห็นว่าอารมณ์เนี่ยดีก็ต้องดูให้ออกว่าอารมณ์นั้นมันไม่ดีพยายามมองกลับข้างเรียกมองต่างมุมเห็นผู้หญิงสวยราคะเกิดก็พิจารณามันสวยตรงไหนสวยที่ผมขนเล็บฟันหนังผู้หญิงไม่มีผมก็ดูแปลกๆไม่มีขนหนึ่งไม่มีขนคิ้วขนตาอะไรดูแปลกๆเล็บหลุดไปหมดนะไม่มีเล็บก็น่าเกลียดไม่มีฟันยิ่งไปกันใหญ่เลยน่าเกลียดมากขึ้นไปอีกถ้าไม่มีหนังนะคราวนี้ดูหน้าสยดสยองงั้นอย่างคนสวยคนงามมันสวยอยู่แค่ผมขนเล็บฟันหนังเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาคนจะมาบวชส่วนมากก็คนหนุ่มๆมาบวชนะสมัยก่อนอายุ20 ปีต้องบวชเดี๋ยวนี้คนแก่ๆไม่มีใครเลี้ยงก็อยากมาบวชบ้างอะไรเงี้ยสมัยก่อนคนหนุ่มๆมาบวชอายุ20ก็ต้องบวชแล้วอุปัชฌาย์ก็ต้องสอนเพราะว่าอยู่ในวัยที่ราคะแรงอุปัชฌาย์ก็จะสอนกรรมฐาน5ผมขนเล็บฟันหนังถ้าอุปัชฌาย์ไม่สอนนะอุปัชฌาย์อาบัติ
เป็นอุปชฌาย์ที่ไม่ดีในส่วนมากท่านก็สอนทุกองค์เลยงั้นพระองค์ไหนบวชมาแล้วบอกไม่เคยได้ยินเรื่องผมขนเล็บฟันหนังนะแสดงว่าปลอมมาไม่ใช่พระตัวจริงนะทำไมต้องเน้นผมขนเล็บฟันหนังเพราะอย่างหนุ่มๆนะราคามันแรงก็ให้หัดมองต่างมุมถ้ามองคนนะแล้วก็แยกผมขนเล็บฟันหนังออกมาได้จะรู้เลยคนมันไม่ได้สวยไม่ได้งามไอ้หนังนะโดยเฉพาะตัวหนังเนี่ยมันเหมือนถุงใบหนึ่งเป็นถุงหนังบรรจุของโสโครกเอาไว้มากมายภายในแล้วถุงหนังใบนี้ไม่ใช่ถุงหนังที่มิดชิดเรียบร้อยถุงหนังใบนี้มีรูรั่วใหญ่ๆอยู่9รูไปนับเอาเองรูรั่วเล็กๆนับไม่ถ้วนตามผิวหนังเราเนี่ยเป็นรูๆเยอะแยะเลยเหงื่อก็ซึมออกมาได้ท่านบอกว่าร่างกายเหมือนถุงหนังใบหนึ่งบรรจุของโสโครกไว้แล้วก็มีรูรั่วใหญ่ๆ9รูมีรูรั่วเล็กๆนับจำนวนไม่ถ้วนมีของโสโครกไหลชุ่มออกมาเป็นนิดนะมีของโสโครกไหลชุ่มออกมาเป็นนิดแทนที่จะมองว่าผู้หญิงนี่สวยนะก็มองเข้าไปมันสวยที่หนังเอาแล้วหนังมันสวยจริงไหมหนังมันก็ไม่ได้เรียบร้อยนะก็มีรูรั่วมีของสกปรกไหลออกมานี่พอพิจารณาอย่างนี้ได้ก็ราคาก็สงบลงไปอันนี้คือสมถกรรมฐานนะเราอย่านึกว่าสมถกรรมฐานมีแต่เรื่องอานาปานสติหายใจเข้าพูดออกโทอะไรงั้นสมถกรรมฐานนะมีเยอะแยะไปพิจารณาร่างกายก็ได้สมถกรรมฐานนี่ค่อยๆดูลงไปร่างกายเราดูของตัวเองนะร่างกายเรามันสวยมันงามจริงไหมมันน่ารักมันน่าหวงแหนจริงไหมค่อยๆดูค่อยๆสังเกตให้เห็นนะร่างกายเราเต็มไปด้วยของสกปรกของที่ไม่ดีทั้งหลายคนไทยเรียกว่าขี้ทั้งหมดเลยนะอะไรที่ไม่ดีเรียกขี้หมดเลยมีขี้ที่เป็นรูปธรรมขี้ที่เป็นนามธรรมก็มีนะอย่างขี้เกียจเนี่ยขี้โมโหอย่างเงี้ยนะเป็นของไม่ดีเป็นขี้แบบนามธรรมขี้ที่เป็นรูปธรรมตั้งแต่หัวถึงเท้าใช่ไหมมีตั้งแต่ขี้หัวถึงขี้ตีนขี้เล็บอะไรเนี่ยถ้าเราจิตเรามีราคะรุนแรงนะพิจารณาตรงนี้ลงไปราคะก็สงบเห็นไหมมีสิ่งที่ต้องทำนะมีธรรมะที่ตรงข้ามหรือจิตเราฟุ้งซ่านเก่งเราก็น้อมจิตมาอยู่ในอารมณ์มันเดียวอย่างต่อเนื่องนี่ก็คือธรรมะตรงข้ามเวลาจิตมันฟุ้งซ่านนะเดี๋ยวมันก็จับอารมณ์โน้นเดี๋ยวมันก็จับอารมณ์นี้ไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแทนที่จะปล่อยไปงั้นนะเราก็น้อมจิตมาให้มันอยู่อารมณ์เดียวแล้วแต่ความถนัดอย่างหลวงพ่อถนัดหายใจเข้าพูดหายใจออกโททำมาแต่เด็กอ่ะมันก็เลยถนัดหายใจเข้าพูดหายใจออกโทจิตสนใจอยู่ที่การหายใจนะมีความสุขอยู่กับการหายใจจิตก็ไม่ร่อนเร่ไปเที่ยวแสวงหาอารมณ์อย่างอื่นจิตก็สงบจิตสงบก็คือจิตมันอยู่ในอารมณ์มันเดียวถ้ามันเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆก็เรียกว่ามันฟุ้งซ่านเนี่ยจิตมันฟุ้งซ่านมันก็จะไม่มีพลังไม่มีขีดความสามารถที่จะเจริญปัญญาเราก็ต้องมาพัฒนาจิตนะให้มันมีเรี่ยวมีแรงให้มันตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวทำกรรมฐานดูตัวเองไม่ต้องดูคนอื่นจิตเราฟุ้งซ่านแล้วหลวงพ่อก็ใช้อยู่กับลมจริงอยู่กับอารมณ์อะไรก็ได้สักอันหนึ่งนะแล้วจิตหนีไปจากอารมณ์นั้นรู้ทันจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมา
พอจิตมันตั้งมั่นไม่วอกแวกไปเรื่อยๆนะมันจะสะสมกำลังจิตยิ่งนิ่งยิ่งมีพลังร่างกายยิ่งเคลื่อนไหวก็ยิ่งแข็งแรงจิตยิ่งสงบก็ยิ่งแข็งแรงยิ่งมีกำลังไม่เหมือนกันอยากให้ร่างกายแข็งแรงก็ต้องเอ็กซ์ไซส์อยากให้จิตสงบก็ต้องน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องจิตก็ไม่วักแวกตัวที่รบกวนจิตมากที่สุดคือตัวโมหะเนี่ยตัวฟุ้งซ่านเนี่ยตัวร้ายที่สุดเลยฟุ้งบ่อยเดี๋ยวหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปคิดนึกทางใจอะไรงั้นถ้าเราเล่นตัวหลงได้นะตัวอื่นมันก็ไม่มีอิทธิพลอะไรเพราะตัวราคะตัวโทสะนะมันเกิดได้ก็เพราะหลงงั้นถ้าเราตัดต้นตอมันนะอย่างเราแก้เรื่องจิตหลงได้ราคะโทสะก็ไม่มีหรอกไม่ต้องแก้เพราะงั้นอย่างหลวงพ่อไม่ได้ไปเริ่มต้นที่ปฏิกูลอสุภะหลวงพ่อเริ่มต้นตัดตรงเข้ามาทำอานาปานสติแล้วรู้ทันจิตที่หลงถ้าจิตไม่หลงราคะก็เกิดไม่ได้จิตไม่หลงราคะเกิดไม่ได้โทสะก็เกิดไม่ได้มันเป็นสายทานของกิเลสเราตัดต้นตอมันคือตัวหลงนี่บางคนทำไม่ได้นะก็มาแก้ที่ตัวโลภตัวโลภะตัวราคะมันโลภอะไรมากพระไตรปิฎกก็สอนไว้นะพระพุทธเจ้าท่านสอนไอ้ตัวกามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะแล้วท่านก็ยกให้ดูรูปที่มีอิทธิพลมากที่สุดสำหรับบุรุษนะก็คือรูปของสตรีรูปที่มีอิทธิพลต่อสตรีมากที่สุดก็คือรูปของบุรุษตอนนั้นเพศที่สามคงมีไม่มากท่านก็เลยเอาแค่สองเพศเสียงอะไรที่ดึงดูดใจผู้ชายได้มากก็เสียงของผู้หญิงเสียงอะไรที่ดึงดูดใจผู้หญิงได้มากก็คือเสียงของผู้ชายงั้นผู้ชายก็ภูมิใจได้นะเรามีเสียงที่มีเสน่ห์เสียงแหบห้าวอะไรเนี่ยก็ดึงดูดกลิ่นก็เหมือนกันนะกลิ่นของสตรีก็ดึงดูดบุรุษกลิ่นบุรุษดึงดูดสตรีสัมผัสของบุรุษก็ดึงดูดใจสตรีสัมผัสนะสตรีก็เป็นสัมผัสที่ดึงดูดบุรุษเนี่ยมันดึงดูดเพราะมันไปชอบมันไปรักนี่เราไม่ได้รักแค่บุรุษสตรีนะเราก็ขยายความโลภของเราออกไปที่อื่นด้วยอย่างโลภในทรัพย์สินเงินทองในรสชาติของอาหารร้านนั้นดีร้านนี้ดีร้านนั้นอร่อยร้านนี้ไม่อร่อยอะไรเงี้ยเวลาจะไปกินอาหารต้องดูรีวิวเดี๋ยวนี้ไม่ฉลาดหรอกนะไปดูรีวิวว่าร้านนี้อร่อยร้านนี้ไม่อร่อยเพราะอร่อยไม่ใช่ปรมัตถ์ไม่มีสภาวะจริงอยู่ที่คนชอบอยู่ที่คนชอบนะโดยธรรมชาตินะอาหารรสชาติที่เราชอบนั้นรสชาติที่เรากินตั้งแต่เล็กๆนะก็เลยบอกรสมือแม่นะเมื่อก่อนแม่เป็นคนทำอาหารรสมือแม่นะไม่มีใครเทียบเพราะเราคุ้นเคยถามว่าอร่อยไหมคนอื่นกินอาจจะไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อยนะเชื่อถือไม่ได้นะแล้วแต่ชอบมันไม่มีสภาวะรองรับนี่เราก็สังเกตตัวเองไปนะมันติดใจอะไรอย่างผู้ชายติดใจในผู้หญิงจะอยากให้จิตสงบไม่ฟุ้งไปถึงเขาก็พิจารณาผู้หญิงที่เราชอบเพราะอะไรเพราะรูปมันสวยแล้วมันสวยจริงไหมมันสวยเพราะผมขนเล็บฟันหนังหรอก
ผมมันเที่ยงไหมไม่เที่ยงหรอกเดี๋ยวมันก็งอกเดี๋ยวมันก็หลุดนะขนก็ไม่เที่ยงนะเล็บก็ไม่เที่ยงอย่างเล็บนะไม่ตัดไม่แต่งนะก็ดูน่ากลัวเหมือนเล็บผีปอบยาวๆสกปรกเนี่ยที่มันดูดีนะเพราะว่าเขาแต่งตั้งแต่หัวยันเท้านะแต่งนี่ถ้าเรามองให้ทะลุลงไปอีกผมที่ว่าสวยมันสวยจริงไหมนะมันสะอาดไหมครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนนะหลวงพ่อเคยได้ยินแต่ท่านไม่ได้สอนหลวงพ่อหรอกแต่ท่านไม่ได้ดูถูกผู้หญิงนะก็เข้าใจนะนี่ท่านสอนพวกพระท่านบอกโอ้ยมันก็เหมือนขนหมาละว่าไม่อาบน้ำไม่สระผมนะก็เหม็นแหละมันไม่ได้สวยไม่ได้งามไม่ได้ดีพิเศษอะไรนักหนาหรอกผิวหนังว่าสวยงามอะไรนะอย่างตื่นนอนมาไม่ได้ล้างหน้านะดูไม่ได้นะหน้ามันแผลบเลยไม่สวยไม่งามจริงหรอกอันนี้ท่านสอนพระนะไม่ได้ไปดูถูกผู้หญิงนะเพราะผู้ชายเองก็เหมือนกันนะสกปรกยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนี่ท่านดูเพื่อให้หัดมองสำหรับพวกมีราคะก็จะแก้ราคะได้หรืออย่างเราบ้าสมบัติอยากได้โน่นอยากได้นี่นะอยากได้ชื่อเสียงอยากได้อำนาจก็หัดมองให้กว้างๆหน่อยมีใครมีชื่อเสียงยั่งยืนสักเท่าไหร่สักกี่คนที่มีชื่อเสียงมาเป็นพันปีก็มีพระพุทธเจ้าพระสาวกนั่นแหละนอกนั้นเราก็ลืมหมดแล้วพ่อของปู่เราชื่ออะไรรู้เปล่าส่วนใหญ่ไม่รู้นะปู่ชื่ออะไรบางทีไม่รู้เลยนะรู้แต่ว่าชื่อปู่นะชื่อจริงว่าอะไรไม่รู้หรอกจริงๆที่ว่ามีชื่อเสียงนะมันของชั่วคราวอะไรนะหัดมองนะก็รู้สึกชื่อเสียงก็งั้นนะทรัพย์สินเงินทองมีมาเยอะๆเอาไปทำอะไรเอาไปบริโภคใช้สอยมันก็ใช้ได้ส่วนหนึ่งมีเงินซื้อข้าวกินได้วันละเกวียนมีเงินเยอะก็กินข้าวได้ทีละจาน2 จานเท่านั้นเนี่ยทำไมมันโง่อย่างนี้เนาะมันเหนื่อยมากเกินไปเพื่อจะสะสมอะไรไว้มากมายนะแล้ววันหนึ่งก็ต้องตกเป็นของคนอื่นหรือตกเป็นของส่วนกลางของโลกไปเนี่ยหัดรู้หัดดูนะหรือถ้าใจมันยังไม่ยอมจริงๆราคะก็แรงโทสะก็แรงนะอะไรแรงหมดเลยกิเลสแรงมากเลยไม่รู้จะสู้ด้วยอะไรแล้วสุดยอดกรรมฐานนะที่จะสู้กิเลสที่รุนแรงได้คือมรณสตินะอย่างเราบ้าผู้หญิงชอบคนนี้แล้วยังชอบคนนี้อีกอะไรเงี้ยนะเพราะมันลืมตัวลืมตายบางคนแก่มากนะอายุ60-70อะไรเงี้ยก็ยังอยากมีหนูอีกอะไรเงี้ยเพราะมันลืมนะว่าตัวเองแก่ขนาดไหนอะไรเนี่ยพิจารณาลงมานะของที่เรามีนะที่เรารักที่เราหวงแหนทุกสิ่งทุกอย่างพอเราตายแล้วมันก็ไม่มีความหมายอะไรสมมติว่าชาตินี้เราเกิดเป็นมหาเศรษฐีพอตายไปเราไปเกิดอีกนะเราจะไม่ใช่มหาเศรษฐีแล้วคราวนี้ก็มองดูสมบัติของมหาเศรษฐีที่ตอนนี้อยู่กับลูกหลานอะไรเงี้ยกลายเป็นสมบัติคนอื่นละหลวงปู่เทศนะท่านบอกว่าถ้าทำสมถะด้วยกรรมฐานอะไรแล้วจิตไม่ลงนะเล่นมรณสติเลยนะเพราะอะไรมันก็อย่างมากมันก็แค่ตายเท่านั้นแหละพอตายแล้วทุกอย่างมันก็หมดความหมายอย่างเราเกลียดใครสักคนนะพอตายจากกันมันก็ลืมแล้วไม่มีความหมายอะไรไม่รู้จะโกรธจะเกลียดไปทำไมอย่างเราเกลียดใครสักคนนะจิตมีโทสะนึกถึงที่ไรจิตมีโทสะจิตตัวเองเลยไม่มีความสุขแม้โทสะเกิดทีไรจิตจะไม่มีความสุขนะนี่เป็นกฎของธรรมะ
นี่ถ้าเรารู้ว่าอีกหน่อยก็ตายนะทะเลาะกันแทบเป็นแทบตายแย่งชิงกันแทบเป็นแทบตายไปดูพงศาวดารประวัติศาสตร์อยุธยาอะไรเงี้ยแย่งชิงราชสมบัติกันนะพี่น้องฆ่ากันพ่อฆ่าลูกอะไรต่ออะไรเนี่ยฆ่ากันไปฆ่ากันมาถึงวันนี้ไอ้คนที่แย่งกันมันก็ไม่อยู่สักคนเดียวนะมันดูไร้สาระไหมเหน็ดเหนื่อยมากมายต่อสู้มากมายสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหลือเหมือนกันนะเนี่ยถ้าพิจารณามรณสติไปนะใจมันก็แค่นั้นแหละว่ามันจะรู้สึกในโลกนี้มันก็แค่นั้นแหละพอรู้สึกได้อย่างนี้นะใจมันก็ค่อยสงบลงไม่ดิ้นไปด้วยความอยากได้คือโลภะไม่ดิ้นไปด้วยความเกลียดชังคือโทสะนะมันก็แค่นั้นแหละไม่เห็นมีอะไรเลยงั้นมรณสตินะเป็นไม้ตายเป็นกระบวนท่าสุดยอดเอาไว้สู้กิเลสที่ตัวอื่นสู้ไม่ไหวกรรมฐานอื่นสู้ไม่ได้อันนี้เป็นแทคติกเป็นกลยุทธ์ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้นี่ถ้าจิตมันยังไม่ยอมอีกท่านก็ฝึกตัวเองอย่างหลวงปู่มั่นนะท่านเป็นปรมาจารย์ได้นะไม่ใช่เพราะภาวนาเก่งอย่างเดียวนะภาวนาเก่งก็เก่งเฉพาะตัวแต่ที่ท่านเป็นปรมาจารย์นะเพราะท่านสอนเก่งลูกศิษย์ลูกหาท่านได้ดีเยอะองค์ไหนกลัวผีท่านให้ไปภาวนาในป่าช้าเนี่ยมันกลัวมากนักนะเนี่ยดัดนิสัยองค์ไหนกลัวตายนะให้ไปอยู่ในถ้ำที่มีเสืออย่างเงี้ยให้ไปภาวนาใจที่ลำพองกูเก่งกูแน่กูหนึ่งนะพอไปเจอครูเสือครูช้างครูผีเข้าใจมันหดตัวเข้ามาเลยไม่กล้าซ่าเพราะรู้สึกว่าไม่รู้จะตายนาทีไหนนะตัวนี้เป็นกรรมฐานที่ย้ำเตือนให้เรารู้ว่าเราไม่รู้จะตายตอนไหนนะพริบตาเดียวก็อาจจะโดนเสือคาบไปแล้วเวลาเสือกัดนั้นกัดคอทีเดียวนะมันกัดเก่งมันกัดคอนะเพราะงั้นอุบายวิธีที่จะกำราบจิตใจก็คือพวกสมถกรรมฐานเนี่ยมีวิธีการมากมายนับไม่ถ้วนนะกรรมฐาน40นั้นเป็นแค่ตัวอย่างลูกเล่นแท็กติกที่ครูบาอาจารย์ท่านให้อะไรเงี้ยแต่ละคนนะบางทีไม่เหมือนกันนะเฉพาะตัวเนี่ยเรียกว่าเรามีธรรมะที่เป็นคู่ปรับกับกิเลสนะจิตเราก็สงบเพราะเรื่องของสมถะกรรมฐานนะมีการกระทำมากมายมีอุบายวิธีมากมายจนกระทั่งจิตเราหมดพยศหมดลำพองว่าง่ายสอนง่ายนะอยู่กับเนื้อกับตัวมีเรี่ยวมีแรงงานต่อไปก็คือการโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะนะเพื่อให้เห็นถูกนะเพื่อให้เห็นความจริงญาณทัศนะนะทัศนะคือการเห็นญาณเป็นชื่อของปัญญาปฏิบัติไปโน้มน้อมจิตไปเพื่อให้เกิดปัญญาจากการที่เราเห็นความจริงนี่พอจิตเราตั้งมั่นแล้วเราก็น้อมจิตไปนะรู้สึกกายรู้สึกใจไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้นหรอกทีแรกก็ต้องน้อมไปต่อไปไม่ต้องน้อมเพราะว่าธรรมชาติของสติมันต้องรู้ตะครุบอารมณ์โน้นอารมณ์นี้ตลอดเวลาอยู่แล้วละบางทีก็ตะครุบอารมณ์บัญญัตินะคิดถึงเรื่องราวที่เป็นบุญเป็นกุศลอะไรเงี้ยก็มีสติเป็นสติโลกถ้าทำสติปัฏฐานให้เป็นสติรู้กายรู้ใจแต่สติจะเกิดขึ้นรู้กายหรือสติจะเกิดขึ้นรู้ใจเราเลือกไม่ได้นั้นตรงถึงจุดนั้นเราไม่ได้ทำอะไรแล้วจิตเราตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่สติระลึกรู้กายเราก็จะเห็นไตรลักษณ์ของกาย
สติระลึกรู้จิตใจให้เห็นไตรลักษณ์ของจิตใจเนี่ยจุดนี้ไม่ต้องทำอะไรนะแต่ก่อนจะถึงจุดนี้นะพอจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยเราต้องหัดโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะเช่นอาจจะเริ่มจากดูกายก็ได้มีสติอยู่กับกายแต่ไม่ได้ดูกายเพื่อให้จิตสงบนะถ้าสมถกรรมฐานดูกายก็เพื่อให้จิตสงบเช่นรู้ลมหายใจดูท้องพองยุบเดินจงกรมอะไรเนี่ยเพื่อให้จิตสงบอันนั้นเป็นสมถะแต่ในขั้นวิปัสสนานะจิตเราสงบจิตเราตั้งมั่นเด่นดวงมีกำลังแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ยอมเดินปัญญาเราก็ต้องโน้มน้อมใจไปอันนี้มีการกระทำนะโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะเช่นน้อมลงมาในร่างกายดูซิร่างกายนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงร่างกายนี้สุขหรือทุกข์ร่างกายนี้บังคับได้หรือบังคับไม่ได้นะสอนมันไปพามันดูไปนะถ้าหากมันไม่ยอมดูนะก็พามันดูแล้วมันก็ไปดูแบบเพ่งอยู่แบบเพ่งกสิณมันเคยทำสมถะดูกายก็เพ่งกายอีกนะอันนี้ที่ครูบาอาจารย์สอนบอกให้พิจารณากายนะให้พิจารณาไปร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงนะมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราดูยังไงร่างกายไม่ใช่ของเราผมเป็นตัวเราไหมนะลองดูซิผมมันบอกไหมว่ามันเป็นตัวเรานะมันจะยาวมันจะสั้นนะมันสั้นๆอยู่แล้วมันงอกขึ้นมาห้ามมันได้ไหมห้ามไม่ได้ผมเคยดกแล้วมันจะบางลงนะห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้นะมันเคยดำแล้วมันจะขาวเนี่ยห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้เนี่ยดูลงไปอย่างนี้นะสอนมันพามันดูไปนะอันนี้เป็นจุดตั้งต้นนะเป็นแค่กระตุ้นที่จะให้จิตทำวิปัสสนายังไม่ใช่ตัววิปัสสนาเป็นการกระตุ้นจิตให้เดินปัญญาโดยเฉพาะจิตที่มันติดสมาธินิ่งๆอยู่ก็ต้องกระตุ้นให้มันเดินปัญญาโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะหรือหลวงพ่อนะอย่างหลวงพ่อเนี้ยหลวงปู่ท่านสอนให้ดูจิตหลวงพ่อก็หัดดูทีแรกก็ดูไม่รู้เรื่องนะมันเยอะแยะไปหมดนะแล้วก็เลือกดูตัวที่เรามีเยอะหลวงพ่อเป็นพวกโทสะเยอะหลวงพ่อก็ดูอยู่สองอย่างนั่นแหละจิตขณะนี้มีโทสะจิตขณะนี้ไม่มีโทสะเนี่ยจงใจดูนะจงใจดูอยู่ที่โทสะเนี่ยแล้วต่อไปพอมันชำนาญขึ้นนะราคะเกิดมันก็เห็นเองโมหะเกิดมันก็เห็นเองสุขเกิดทุกข์เกิดมันก็เห็นเองเราเคยรู้สึกกายนะรู้สึกกายไปทีแรกเราจงใจรู้สึกต่อมาสติมันดีขึ้นไม่ได้จงใจจะรู้สึกมันก็รู้สึกเองแล้วคราวนี้อย่างเริ่มต้นรู้สึกจุดใดจุดหนึ่งของกายแล้วต่อไปไม่ว่าส่วนไหนของกายก็รู้หมดเลยเหมือนเริ่มต้นดูจิตนะดูสภาวะทางจิตใจอันใดอันหนึ่งเช่นโทสะแล้วต่อไปก็รู้หมดเลยนะทางจิตหลวงพ่อก็ทดลองมาแล้วตั้งแต่หลวงปู่ยังอยู่ดูจิตมีโทสะก็รู้จิตไม่มีโทสะก็รู้ต่อไปมันก็ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นนะจิตมีราคะก็รู้ไม่มีราคะก็รู้จิตหลงก็รู้จิตรู้สึกตัวก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตสงบก็รู้จิตหดหู่ท้อแท้ก็รู้จิตห้าวหาญก็รู้อะไรนะรู้ไปแล้วรู้ได้ละเอียดได้เยอะแยะเลยนะร่างกายหลวงพ่อก็เคยลองดูนะเคยไปหาหลวงพ่อเทียนนะไปดูท่านสอนนะตอนนั้นภาวนาเป็นแล้วล่ะแต่ว่าอยากดูว่าแต่ละสำนักเนี่ยที่มีชื่อเสียงนะครูบาอาจารย์ท่านสอนอะไรกันเห็นหลวงพ่อเทียนสอนขยับมือหลวงพ่อก็มาลองขยับตอนนั้นที่เข้าไปนะท่านนั่งอยู่ในศาลาไม้แคบๆโยมนั่งเป็นแถวเลยท่านก็พูดไปขยับไปหลวงพ่อก็ไม่ได้เข้าไปนั่งกับเขาหรอกเราอย่าไปแอบดูอย่าไปดูโอ้ท่านใช้ได้นะท่านขยับไปพูดไปท่านไม่ได้ขาดสติดี
วิธีนี้ใช้ได้หลวงพ่อก็ปลีกตัวออกมานั่งใต้ต้นไม้อยู่ในวัดสนามในนั่นแหละก็นั่งขยับตามที่เห็นท่านทำขยับไปได้เวลาพอหมอกลับบ้านก็ขยับเล่นไปเรื่อยๆเรียกว่าขยับเล่นนะไม่ได้จริงจังหรอกขยับ14 จังหวะเยอะไปเบื่อขยับแล้วรำคาญเพราะเป็นพวกโทสะเนี่ยมีตั้ง14 จังหวะน่ารำคาญก็แอพพลายเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้แบกก็รู้สึกกรรมก็รู้สึกกรรมไปกรรมมาเมื่อยเหลือแค่นี้นั่งขยับเนี้ยขยับเนี่ยรู้สึกให้ร่างกายฝึกให้ร่างกายมาให้จิตมันรู้สึกร่างกายนะนี่วันหนึ่งเห็นเพื่อนเดินอยู่คนละฝั่งถนนเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนซีเรียกเพื่อนซีนะสมัยโบราณเขาเรียกนะเป็นเพื่อนสนิทกันนะตั้งแต่เด็กๆแล้วแยกย้ายกันไปเรียนคนละมหาวิทยาลัยไม่เจอนานแล้วพอเห็นแล้วดีใจจะข้ามถนนไปคุยกับเขานะหันซ้ายยังหลงหันขวายังหลงพอก้าวขาจะเดินนั้นสติเกิดพรึบเลยนะเกิดรู้สึกตัวเลยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกโดยไม่เจตนาแล้วคราวนี้ทุกวันนี้ขยับอะไรนี่รู้สึกหมดนะขยับซ้ายขยับขวารู้สึกไม่ได้เจตนาอันนี้สติมันทำงานเองแล้วงั้นเบื้องต้นที่นั่งขยับนี่เป็นการเทรนเป็นการฝึกซ้อมเป็นการสอนนะให้จิตมันหัดรู้จักสภาวะคือให้มันมีสตินั่นแหละหัดให้มันมีสตินี่พอดูกายขยับไปเรื่อยๆต่อไปพอร่างกายขยับปุ๊บสติเกิดเองเลยนะตอนฝึกนะขยับมือสติเกิดจากกายครั้งแรกเนี่ยตอนขยับเท้านะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันหรอกแล้วตั้งแต่นั้นนะขยับอะไรก็รู้หมดอย่านอนอยู่อย่าพลิกซ้ายพลิกขวาก็รู้ทั้งนั้นนะจิตใจเราก็เหมือนกันนะทีแรกจากจุดเล็กๆรู้บางอย่างอย่างหลวงพ่อก็รู้โทสะเพราะโทสะเกิดบ่อยเห็นโทสะกับไม่มีโทสะนะจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะต่อไปก็เห็นละเอียดขึ้นจิตหงุดหงิดรู้ว่าหงุดหงิดจิตไม่หงุดหงิดก็รู้ว่าไม่หงุดหงิดก่อนที่โทสะจะเกิดนะมันเกิดโทสะเล็กๆก่อนแล้วโทสะเล็กๆนะค่อยพัฒนาขึ้นเป็นโทสะตัวใหญ่ด้วยอาหารที่สำคัญนะคือพยาบาทวิตกเป็นอาหารที่ป้อนเลี้ยงให้โทสะตัวโตนะถ้ากามวิตกก็เป็นอาหารที่ป้อนไปให้ราคะตัวใหญ่ขึ้นให้กามราคะโตขึ้นนี่มันค่อยรู้ค่อยเห็นเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆนั่นแหละแล้วต่อไปพอสติมันเกิดสติเคยรู้สึกกายที่เคลื่อนไหวนะพอกายเคลื่อนไหวสติเกิดเองนะสติเคยรู้ทันความรู้สึกของจิตที่เปลี่ยนแปลงต่อไปพอความรู้สึกเกิดสติเกิดเองนะเนี่ยมันจะเกิดสติอัตโนมัติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมต้องฝึกในรูปแบบนะให้จิตตั้งมั่นนะจิตตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วไม่ตั้งอยู่เฉยๆโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะบางคนจิตเคยเจริญปัญญามาแต่ชาติปางก่อนนะพอจิตตั้งมั่นปุ๊บมันสติระลึกรู้ความเปลี่ยนแปลงของกายของใจได้อัตโนมัติเลยไม่ต้องช่วยนะไม่ต้องช่วยนะมันทำงานเองแต่ถ้ายังไม่เคยฝึกนะก็ต้องช่วยมันหน่อยช่วยมันพิจารณาอย่างพิจารณากายสอนไปแล้วนะสอนนะพิจารณาจิตนะดูสิจิตที่มีโทสะเนี่ยมันเกิดเองนะเราไม่ได้เชิญให้เกิดเลยมันเกิดได้เองอะแล้วพอรู้ทันมันก็ดับเองเราสั่งให้ดับก็ไม่ได้
เนี่ยหลวงพ่อเริ่มต้นนะเดินปัญญาอย่างเนี้ยไปดูความเป็นอนัตตาอนัตตาของสภาวะทางนามธรรมต่อไปก็เห็นนะสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาทั้งสิ้นไม่ใช่เราสั่งแต่ละตัวมีเหตุทั้งนั้นแหละอย่างราคะนะมันมีเหตุก็คือจิตมันไปกระทบอารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจและไม่มีสตินะมันก็เกิดราคะขึ้นแล้วมันจะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นนะถ้าเรามีกามวิตกอย่างหลวงพ่อยังสอนพระในวัดเลยยังหนุ่มๆนะราคะมันแรงนะทรมานนะบอกโอ้ยไปกลัวมันแค่อย่าไปคิดตามที่มันสอนให้คิดเท่านั้นแหละพอไม่คิดตามนะราคะก็เหี่ยวแห้งไม่ได้กินอาหารเหมือนหมาหิวแล้วก็หมดแรงไปไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรงั้นสภาวะทั้งหลายนะล้วนแต่มีเหตุทั้งสิ้นน่ะแต่ละตัวเราไม่ต้องรู้เยอะหรอกนะเบื้องต้นรู้ตัวคู่เดียวก็พอแล้วต่อไปมันรู้ทั้งหมดแหละนามธรรมมีจำนวนมากนะรูปธรรมมี28ชนิดไม่ต้องเรียนหมดหรอกรู้เท่าที่เรารู้ได้นามธรรมมีมหาศาลเลยเยอะแยะจิตมี1นะเจตสิกมี52ในเจตสิก52นะเข้าไปประกอบจิตนะทำให้เกิดจิตที่วิจิตรพิสดารมาเป็นร้อยก็ได้นะเป็นร้อยเราก็ไม่ต้องตกใจจิตบางอย่างเราไม่มีนะอย่างพวกเราไม่มีฌานจิตเราไม่ได้เข้าฌานก็ตัดไปทิ้งไปเยอะเลยนะเจตสิกในส่วนของฌานสมาบัติเนี่ยเราไม่มีนะก็ตัดทิ้งไปก็ดูเท่าที่มีเจตสิกที่เรามีก็เป็นเจตสิกที่อยู่ในกามาวจรนี่แหละนะก็หัดรู้หัดดูไปต่อไปมันก็รู้ได้ทั่วถึงนะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆต่อไปความรู้ความเข้าใจก็กว้างขวางออกไปเหมือนความชั่วเริ่มต้นก็จากจุดเล็กๆไม่ดูแลไม่ระมัดระวังมันก็ขยายตัวออกไปเหมือนไฟไหม้เริ่มต้นจากจุดนิดเดียวแล้วก็ขยายตัวเผาบ้านเผาเมืองได้งั้นสิ่งทั้งหลายนะเวลาเกิดมันเกิดจากจุดเล็กๆเท่านั้นกิเลสก็เกิดจากกิเลสตัวเล็กก่อนถ้าสติเราเร็วกิเลสตัวเล็กดับกิเลสตัวใหญ่ก็ไม่มีถ้าสติเราไม่เกิดตอนนี้กิเลสก็ตัวโตขึ้นเรามีสติตอนกิเลสตัวโตกิเลสตัวโตก็ดับแต่ตอนนั้นมักจะบอบช้ำไปแล้วคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีไปแล้วก็ต้องรับผลของกรรมนะอย่างเราพูดไม่ดีนะรับผลของกรรมคนเขาเกลียดคนเขาไม่ชอบเราทำไม่ดีใช่ไหมสังคมเขาก็ประณามเราก็ไม่สบายธรรมชาติของมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะลึกๆแล้วทุกคนนะอยากได้รับการยอมรับจากสังคมนี่เป็นธรรมชาติเลยนะไม่ต้องตกใจเป็นทุกคนเราไม่ได้เกิดมาคนเดียวแล้วก็อยู่คนเดียวมนุษย์นั้นเป็นสัตว์รวมกลุ่มเพราะงั้นมันก็ต้องการให้กลุ่มนี้ยอมรับแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาได้การย้ำเตือนถึงความมีตัวตนของเราถ้าเราสมมติในชุมชนของเราเกลียดคนนี้กันมากนะทุกคนเกลียดเหมือนกันไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปตีเขาทำเหมือนคนคนนี้เป็นสุญญากาศเวลาคนนี้มาทุกคนทำเหมือนคนนี้เป็นสุญญากาศเท่านี้ก็อยู่ไม่ไหวแล้วนะเพราะอะไรเพราะไม่ได้รับการย้ำเตือนถึงความมีตัวตนถูกทำให้ไม่มีตัวตนเนี่ยโอ้เป็นการลงโทษทางสังคมที่รุนแรงนะรุนแรงกว่าถูกด่าอีกถูกด่ายังมีตัวกูใช่ไหมแล้วก็พร้อมจะด่าตอบได้นี่ทุกคนเขาเฉยเขาเหมือนไม่เห็นอะไรเนี่ยนี่เป็น social sanction นะ
ถูกสังคมลงโทษเพราะฉะนั้นจริงๆแต่ละคนนะมันอยากมีตัวตนมันอยากมีก็อยากมีสิไม่ต้องหลอกตัวเองแล้วเราค่อยภาวนาไปแล้ววันหนึ่งรู้ไม่มีตัวตนนะเพราะงั้นกระทั่งตัวตนนี้ยังไม่มีนะคนอื่นเขาจะมองตัวนี้ยังไงเรื่องของเขาตัวนี้ไม่ได้เดือดร้อนเลยคนเขาชมเราเดือดร้อนปะร่างกายนี้ไม่เดือดร้อนนะแต่จิตที่โดดออกไปรับนะรับอารมณ์เดือดร้อนคนเขาด่าจิตโดดออกไปรับอารมณ์ก็เดือดร้อนนะไม่ว่าอารมณ์อะไรนะโดดตะครุบทีไรก็เดือดร้อนทุกทีแหละทั้งอารมณ์ดีทั้งอารมณ์ร้ายเนี่ยเรียนรู้ตัวเองนะต่อไปปัญญามันเกิดยึดทีไรก็ทุกข์ทีนั้นแหละมีความอยากมีความยึดก็มีความทุกข์หมดอยากหมดยึดก็หมดทุกข์ใจก็ค่อยๆฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นนะเมื่อเราค่อยๆฝึกนะฝึกตัวเองในขั้นวิปัสสนาไม่ต้องแก้ไขอะไรรู้ทุกอย่างอย่างที่มันมีอย่างที่มันเป็นนะยกเว้นตอนเริ่มต้นนะถ้ามันไม่ยอมเดินปัญญาต้องช่วยมันแก้ไขที่จิตติดนิ่งติดเฉยนะก็พิจารณากายพิจารณาจิตอะไรไปนะสมถะต้องทำต้องแก้ไขส่วนมากอารมณ์กรรมฐานที่ใช้ทำสมถะนั้นก็จะเป็นอารมณ์ตรงข้ามเป็นปฏิปักษ์กับกิเลสหลักของเราอย่างเราพวกโทสะเยอะเนี่ยเจริญเมตตาไปให้ใจร่มใจเย็นใจก็สงบมีราคะพิจารณาปฏิกูลอสุภะไปก็เห็นนะราคะไม่มีนะวัตถุกรรมนั้นไม่มีสาระแก่นสารราคะก็สงบใจก็ร่มเย็นใจมันฟุ้งเที่ยวแสวงหาอารมณ์ที่มีความสุขไปเรื่อยเรามาทำอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขจิตมีความสุขอยู่ในอารมณ์เดียวจิตก็ไม่หิวอารมณ์อื่นจิตก็สงบอยู่นะนี่หลักของสมถะนะมันมีการแก้ไขอารมณ์ของตัวเองจิตใจของตัวเองแต่ในขั้นวิปัสสนาจริงๆไม่ต้องทำอะไรรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตอย่างที่จิตเป็นไปแต่ถ้าไม่รู้อันนั้นต้องทำช่วยมันคิดพิจารณาแต่ถ้ามันดูได้เองไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะพอสมควรเบอร์หนึ่งปฏิบัติในรูปแบบเดินจงกรมสร้างจังหวะมือดูลมหายใจมีสติในชีวิตประจำวันส่วนมากจะรู้กายเป็นหลักสติอัตโนมัติเกิดเองจะเห็นชัดตอนหลับขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติค่ะก็คอยรู้เรื่อยๆไปนะมีกิเลสอะไรก็รู้เอารู้ทันกิเลสตัวเองไปสม่ำเสมอนะจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะอย่าไปควบคุมบังคับจิตให้นิ่งยังบังคับจิตอยู่นะขณะนี้ดูออกไหมเบอร์หนึ่งดูออกไหมคิดถึงตอนที่เรายังไม่เคยภาวนาคิดถึงจิตสมัยนั้นนะจิตสมัยนั้นกับจิตตอนนี้ต่างกันรู้สึกเปล่าตรงนี้ดูออกไหมจิตตอนเด็กๆเห็นไหมนั่นแหละเป็นจิตที่เป็นธรรมดานะเพียงแต่ตอนเด็กนะจิตเป็นธรรมดาแต่ขาดสติตอนนี้มีสติแต่จิตมันไม่ธรรมดานะมันได้อย่างเสียอย่างอย่าประคองไว้อย่าทำจิตให้นิ่งๆปล่อยให้มันทำงานตามธรรมชาติธรรมดาที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะเพราะว่ากรรมฐานมีหลายอย่างจริงๆมันจะวุ่นวายไปหน่อย
นะให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปนะไม่ต้องอะไรมากนะอย่างสมมติเราพุทโธแค่อย่างเดียวเนี่ยไม่เอาอย่างอื่นเลยก็ได้นะพุทโธพุทโธพุทโธไม่ใช่เพื่อให้จิตนิ่งอะพุทโธแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้นะแค่อันเดียวนะจิตก็ตั้งมั่นได้แล้วถ้ามีหลายอย่างเดี๋ยวมันเยอะไปมันจะฟุ้งงั้นมีกรรมฐานนะเท่าที่จำเป็นอย่างสองอย่างอะไรเงี้ยเปลี่ยนบ่อยๆไม่ดีมันจะสังเกตจิตยากจิตตรงนี้กับจิตตอนเด็กๆเหมือนกันไหมดูออกยังเนี่ยจิตขณะเนี้ยรู้สึกไหมว่าเราไปแต่งให้มันนิ่งๆอยู่ปล่อยสิกล้าๆหน่อยปล่อยมันไม่ดีก็ได้นะคลายออกมาอย่างนี้นะมันจะเป็นธรรมชาติมากกว่าไปค้างนิ่งๆอยู่ไปค้างนิ่งๆอยู่ไม่เดี๋ยวเสียเวลาเนี่ยมันเคยชินเห็นไหมมันจะกลับไปที่เดิมอีกแล้วมันจะกลับเข้าหาจุดที่มันเฉยๆนิ่งๆอ่ะถอยออกมารู้สึกลงไปในร่างกายดูลงในร่างกายบ่อยๆนะผมขนเล็บฟันหนังอะไรดูลงไปเรื่อยๆจิตจะได้ไม่ไปติดนิ่งติดเฉยอย่างนี้จิตมันถึงจะเคลื่อนไหวได้เบอร์สองในรูปแบบเดินจงกรมและนั่งสมาธิใช้คำบริกรรมเป็นวิหารธรรมดูหลงและรู้ควบคู่กับการดูกายดูอิริยาบถย่อยระหว่างวันเห็นจิตหลงไปจับอารมณ์บ่อยๆบางครั้งก็จมไปกับอารมณ์นั้นแต่จมได้ไม่นานตอนไหนดูจิตไม่ได้ก็มาดูกายเห็นจิตดีบ้างเสื่อมบ้างเห็นมันเกิดดับทำงานเองขอคำแนะนำในการปฏิบัติต่อค่ะก็ถูกแล้วนะเราไปทำอีกของเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรเนี้ยนะก็ดีทั้งคู่แหละที่หลวงพ่อบอกจุดอ่อนให้นะไม่ใช่ว่าเราไม่ดีนะเราดีแต่ว่ายังมีจุดที่ต้องรู้เท่าทันแล้วมันจะได้ดีกว่านี้อีกอย่างเบอร์หนึ่งอย่าไปติดให้จิตนิ่งๆอย่าไปติดตรงนั้นมันเหลือเล็กๆอยู่ไม่เยอะหรอกเบอร์สองรู้สึกไหมจิตมันออกไปข้างนอกมันหลงไปในโลกของความคิดเนี้ยเราห้ามไม่ได้แต่เรารู้ได้ว่าจิตมันหลงไปจิตหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้นะอย่างที่ฝึกนะใช้ได้นะทำบ่อยๆจิตหลงแล้วรู้ทำกรรมฐานไปจิตหลงแล้วรู้ไปกรรมฐานสำหรับคนคนหนึ่งนะไม่มากหรอกไม่จำเป็นต้องเยอะด้วยอย่างเนี้ยนะอย่างเนี้ยจิตใจต้องแบบนี้นะคอยรู้สึกไปธรรมดาอย่างเนี้ยเบอร์สามเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเบอร์สองตรงเนี้ยดันจิตสูงไปนะไม่ต้องประคองมันไว้ปล่อยไม่ต้องประคองมันอย่างนี้นะเดี๋ยวคอยืดไปถอนใจสิถอนใจเป็นไหมอย่างเงี้ยดังๆลองถอนใจดูสิกล้าหน่อยทำไม่เป็นเนอะยังหลุดไม่หมดนะดูออกเปล่ายังติดนิ่งๆอยู่ตัวหนึ่งเล็กๆนะถ้าเรายังเหลือตัวที่คงที่อยู่ตัวหนึ่งนะยังไม่ดีพอนะมันต้องเห็นนะทุกสิ่งที่เกิดนะมันจะดับทั้งสิ้นนะถ้าเหลือจิตแล้วก็นิ่งอยู่ตัวหนึ่งนะเรายังหลงประคองหลงรักษาจิตใจอยู่ยังไม่เป็นธรรมดาจริงไปแก้เอานะอันนี้ทำไมต้องแก้เพราะนี่เป็นการฝึกในขั้นสมาธิฝึกให้จิตตั้งมั่นถูกต้อง
เป็นการฝึกในขั้นสมาธิไม่ใช่ขั้นปัญญาขั้นปัญญาไม่มีการแก้ไขอะไรอันนี้จิตเราไปติดนิ่งๆอยู่ไงอันนี้ต้องแก้พามันออกมากระทบอารมณ์ข้างนอกนี้อย่าให้มันค้างอยู่ภายในเบอร์ 3เบอร์ 3ทำวัดเช้าเย็นต่อด้วยทำสมาธินั่งลืมตาทำความรู้สึกตัวสลับกับลมหายใจดูความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิตระหว่างวันรู้สึกกายปัจจุบันสลับรู้ลมหายใจครึ่งวันเช้ามีสมาธิจิตอยู่กับฐานกายและลมเข้าออกเห็นการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ดีครึ่งวันหลังจะฟุ้งหลงนานคิดว่าเข้าใจหลักปฏิบัติแต่ก็ไม่แน่ใจขอกันบ้านเพิ่มครับถ้ามันฟุ้งก็ทำสมถะนะกลับไปทำสมถะแสดงว่าเรามีแรงครึ่งวันมีแรงตอนเช้าตอนบ่ายฟุ้งแล้วกำลังตกแล้วไม่ต้องเจริญปัญญากลับมาทำสมาธิใหม่พุทโธไปแล้วรู้ทันจิตไปทำไปเรื่อยๆไม่ใช่พุทโธไปบังคับจิตไปนะจิตเหมือนเด็กไม่ชอบให้ใครบังคับพุทโธไปแล้วรู้ทันจิตไปเรื่อยๆอย่าเที่ยวหาออกข้างนอกไปแล้วจิตไม่ได้อยู่ข้างนอกหรอกตรงนี้จิตถลำลงไปเพ่งแล้วรู้สึกไหมเนี่ยรู้อย่างนี้นะทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตตัวเองไปนะแล้วต่อไปมาอยู่ในชีวิตประจำวันก็จะทำได้เราต้องซ้อมในรูปแบบอย่างนี้แหละทำกรรมฐานไปจิตถลำลงไปก็รู้จิตหนีไปก็รู้นะทำอย่างนี้เยอะๆนะเราจะพัฒนาได้เร็วพื้นฐานสมาธิดีนะเบอร์ 3แต่เพิ่มการรู้เท่าทันจิตลงไปเวลาทำสมาธิเบอร์ 4เบอร์ 4เห็นจิตทำงานได้เองบังคับมันไม่ได้ในหลายๆครั้งแต่ไม่ตัดเพราะสมาธิไม่พอช่วงนี้เห็นจิตถูกบีบคั้นบ่อยตอนตื่นถึงรู้ตัวแล้วแต่มันก็ยังบีบอยู่ทุกข์มากไม่อยากมีคู่กลัววัฏฏะแต่กิเลสก็หลอกว่าจะไม่มีคนช่วยเหลือบางครั้งนึกถึงคนที่คุยจิตก็บีบแน่นอาจเพราะไปรู้จิตคนอื่นจิตที่บีบคั้นนั้นมีสาเหตุเพราะไปคิดถึงคนคนหนึ่งหรือเปล่าคะใช่เบอร์ 4จิตมันออกนอกนะ จิตขนาดนี้รู้สึกไหมมันจ้าออกข้างนอกไปจิตจ้าอย่างนี้อยากรู้อะไรมันก็รู้ได้นะอย่าตามแสงนั้นออกไปหายใจซิหายใจเฉยๆไม่ดึงจิตนะหายใจเฉยๆหลงหายใจไปอย่าบังคับจิตตัวนี้บังคับจิตอย่ารักษาจิตอย่าประคองเอาไว้หายใจไปรู้สึกไปหายใจไปรู้สึกไปไม่ต้องทำอะไรกับจิตไม่ต้องไปยุ่งกับจิตนะหายใจไปรู้สึกไปรู้สึกตัวไปรู้สึกสบายๆหลงนะหายใจแล้วจิตมันหลงไปคิดรู้ว่ามันหลงไปคิดนะฝึกตัวนี้เยอะๆนะจิตเราจะตั้งมั่นมันจะไม่ออกข้างนอกนะหลวงพ่อเห็นมาตั้งแต่ตอนเขาเปิดกล้องให้หลวงพ่อเห็นแล้วล่ะว่าจิตมันไปสว่างอยู่ข้างนอกพยายามหายใจรู้สึกตัวหายใจรู้สึกตัวจิตจะได้กลับเข้ามาที่ตัวเองไม่ออกไปข้างนอกอย่าดึงนะไม่ดึงมันกลับเองแหละไม่ต้องไปดึงมันเบอร์ 5เบอร์ 5
มีการกระเพื่อมไหวที่กลางอกบางครั้งใจถูกบีบคั้นจนรู้สึกทุกข์จะดูร่างกายหายใจและดูสภาวะถ้าทนไม่ไหวจะนึกถึงประโยคที่เคยผุดขึ้นตอนทำในรูปแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกายนี้ยังไงมันก็จะดับไปอย่างแน่นอนการบีบคั้นก็จะเบาลงตอนนี้ฝึกดูจิตหลงคิดแต่ยังมีหลงยาวอยู่กราบขอคำแนะนำค่ะก็จิตมันก็ฉลาดนะมันรู้จักสอนเราที่สอนถูกทำต่อเนื่องไปนะรู้ทันกิเลสไว้ประเภทกูเก่งอะไรเงี้ยรู้เลยนะไม่ต้องให้มันอาละวาดขึ้นมานะรู้ไปเรื่อยๆภาวนาดีแล้วล่ะแล้วเวลากูเก่งขึ้นมาก็รู้ทันเอานะเบอร์ 6เบอร์ 6เบอร์ 4ใจลอยแล้วนะเบอร์ 6สังเกตสภาวะธรรมที่เกิดกับกายช่วยให้เกิดสติได้ดีแต่ก็ยังไม่ก้าวหน้ามากพยายามฝึกรู้ทันจิตมากขึ้นเห็นว่าเกิดความก้าวหน้าทางจิตใจแต่พอมีเรื่องหนักมากมากระทบจิตใจก็ยังดูไม่ทันหลงติดกับอารมณ์เป็นคนโทสะจริตและฟุ้งซ่านควรใช้กรรมฐานแบบไหนจึงจะเหมาะสมที่สุดคะทำถูกแล้วล่ะนะเก่งนะที่รู้ว่าตัวเองเป็นโทสะจริตเก่งที่รู้ว่าตัวเองฟุ้งซ่านการรู้เท่าทันตัวเองนะดีมากนะถึงจะพัฒนาได้งั้นมันฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านนะอย่าไปอยากสงบฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไปนะไม่ต้องอยากสงบนะโกรธรู้ว่าโกรธไม่ต้องอยากหายโกรธโกรธก็รู้แต่ไม่ด่าใครนะไม่ว่าใครมีศีล 5โกรธรู้ว่าโกรธฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านนะจิตใจไม่มีความสุขรู้ว่าไม่มีความสุขจิตใจอยากมีความสุขรู้ว่าอยากไปดูเนาะจิตใจไม่มีความสุขรู้แล้วล่ะแต่จิตใจอยากมีความสุขไม่เห็นนะอยากให้ทุกข์มันหายอยากให้ทุกข์มันหายไปเบื่อเต็มทีแล้วรู้สึกเมื่อไหร่มันจะจบสิ้นสักทีอย่างเงี้ยนะให้รู้ทันนะใจเราไม่เป็นกลางใจเราไม่ชอบดูตัวนี้เข้าไปอย่าเกลียดทุกข์นะทุกข์เป็นครูทุกข์เป็นครูที่แข็งแรงมากนะเป็นครูที่ดีเลยสุขเนี่ยเป็นครูใจดีนักเรียนดื้อทุกข์เนี่ยเป็นครูดุนะนักเรียนต้องขยันขันแข็งเบอร์ 7เบอร์ 7ดูกายหายใจเป็นวิหารธรรมแล้วคอยรู้ทันจิตเห็นหลงไปคิดบ่อยแต่ก็ยังเพ่งอยู่จึงคิดว่าจิตยังไม่ถูกขอหลวงพ่อชี้แนะเพิ่มเติมค่ะใช้ได้อยู่นะที่ทำอยู่ดีแล้วล่ะทำอีกนะไม่ต้องไปดัดแปลงแก้ไขอะไรรู้ไปเรื่อยๆแต่ตอนไหนฟุ้งซ่านจริงๆก็ทำในรูปแบบไว้ทำสมถะนะตอนไหนมีกำลังก็ปล่อยให้จิตมันทำงานแล้วมีสติตามรู้มันไปนะแล้วถ้าดูจิตไม่ออกก็ดูกายไปตรงนี้หลงนะยังสงสัยอีกว่าหลงยังไงรู้ว่าสงสัยนะรู้เข้าไปทีละช็อตทีละช็อตรู้ไปเรื่อยๆยิ้มหวานสิที่หลวงพ่อให้ยิ้มนะเพราะตะลุมบอลนะเมื่อกี้เนี้ยอย่าตะลุมบอลดูออกเปล่าเกี้ยเข้าไปตะลุมบอลกับมันนะเนี่ยหลุดออกมาอย่างเนี้ยนะเรารู้ไปสบายๆอย่างนี้แหละตรงนี้ดีนะเห็นไหมจิตมันมีความสุขในตัวของมันเองเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากนะรู้สึกตัวไปจิตมีสมาธิขึ้นมาก็มีความสุขอยู่ในตัวเองมันก็จะไม่หิวอารมณ์วุ่นวายข้างนอกนะแล้วก็ถัดจากนั้นค่อยเจริญปัญญาเอาไม่ต้องคิดเยอะไป
รู้สึกเอาตะลุมบอลอีกแล้วรู้ไหมนี่แหละจุดอ่อนของเรานะคือชอบตะลุมบอลอย่างนี้ดีนะรู้สึกไปนะพอรู้สึกอย่างนี้แล้วต่อไปก็ดูร่างกายกับจิตนั้นคนละอันกันร่างกายไม่ใช่ตัวเรานะค่อยดูอย่างนี้นะเบอร์ 8เบอร์ 8เห็นกายถูกรู้โดยจิตเห็นจิตที่รู้เกิดดับลักษณะคล้ายไฟกระพริบอยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่ที่หูตาจมูกหรือที่ไหนของร่างกายก็มีลักษณะนี้จิตเคยตัดการรับรู้กายโดยไม่ตั้งใจเห็นสิ่งที่มีเปลือกหุ้มเกิดดับแล้วสว่างว่างเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดแล้วกลับมารับรู้ปกติยังหลงโลกมากมีราคะมากขอคำแนะนำครับยังมีตัวตนอยู่นะต้องภาวนาอีกภาวนาอย่าให้เหี้ยมเกรียมภาวนานะเบื้องต้นฝึกจิตใจให้มันรู้ตื่นเบิกบานอย่าให้มันเคร่งเครียดมันเคร่งเครียดไปเบอร์ 8อย่ามุ่งที่ความดีความสุขความสงบนะมีสติอยู่กับปัจจุบันไปคลายออกมาอย่างนั้นแหละอย่าไปแข็งทื่อๆอยู่ข้างในไม่ดีเสียเวลาลำบากเปล่าๆเหน็ดเหนื่อยทั้ง8คนนะวันนี้ที่หลวงพ่อสอนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการปรับจิตนะปรับจิตให้มันถูกต้องนะให้พร้อมที่จะเจริญปัญญาจริงๆก็จะมีจุดผิดจุดพลาดคนละนิดหน่อยนะค่อยเรียนรู้ไปจากสิ่งที่ผิดเมื่อไรไม่ผิดเมื่อนั้นถูกจิตที่ถูกจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตที่ถูกแล้วเป็นมหากุศลจิตประกอบด้วยปัญญาลักษณะของมหากุศลจิตเบาถ้าหนักเนี่ยไม่ใช่นะลักษณะของจิตที่เป็นมหากุศลนะนุ่มนวลอ่อนโยนแข็งทื่อๆไม่ใช่อย่างเบอร์ 8จะไปทำให้มันแข็งทื่อๆไม่ใช่นะละหูตาเบามุทุตาอ่อนโยนนุ่มนวลว่องไวถ้าซื่อบื้อนิ่งๆอยู่อะไรมากระทบก็ไม่รู้เลยนะไม่ได้เรื่องเลยทั้งไม่ว่องไวทั้งไม่คู่ควรกับการเจริญปัญญานะแล้วก็ดูจิตที่มันเป็นกุศลจริงๆนะมันจะซื่อตรงในการรู้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็รู้อันนั้นแหละไม่ใช่อยากให้อันนี้เกิดอยากให้อันนี้ดับอันนั้นไม่ซื่อดูซื่อๆไปนี่ถ้าจิตของเราเป็นมหากุศลจิตนะแล้วพร้อมที่จะเจริญปัญญาจิตที่เป็นกุศลรู้ตื่นเบิกบานบางทีรู้อยู่เฉยๆตัวนี้จิตที่ทำสมาธิแล้วมันทรงเฉยอยู่ตัวนี้ต้องกระตุ้นที่บอกว่าต้องกระตุ้นต้องพิจารณานะแต่ถ้ามันเห็นกายเห็นใจทำงานเห็นไตรลักษณ์ได้เองไม่ต้องกระตุ้นแล้วนะถ้ากระตุ้นแล้วจะกลายเป็นกระตุ้นโทสะนะไม่ต้องกระตุ้นเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายของใจไปอันนั้นเป็นการเจริญปัญญาทำวิปัสสนาตัวจริงแล้วงั้นตอนนี้อยู่ในขั้นพัฒนาจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ถูกต้องให้จิตเป็นกุศลพร้อมที่จะเจริญปัญญาให้จิตซื่อตรงในการรู้อารมณ์นะแล้วจิตเนี้ยต้องฝึกจนกระทั่งมันเกิดเองไม่ต้องจงใจทำให้เกิดอย่างถ้าเราจงใจทำให้เกิดเราก็จะไปแต่งจิตบางคนแต่งจิตให้สว่างจ้าๆไปข้างนอกบางคนก็ทื่อๆแข็งๆอยู่ข้างในอะไรเงี้ยนี่เป็นการไปแต่งจิตแล้วไม่เป็นอัตโนมัติเราต้องฝึกจนกระทั่งจิตมีสมาธิตั้งมั่นรู้ตื่นเบิกบานอัตโนมัตินะ
ไม่ใช่เราจงใจทำขึ้นถ้ายังจงใจทำขึ้นนะเป็นกุศลที่มีกำลังอ่อนนะต้องฝึกจนกระทั่งมันอัตโนมัตินะถึงจะเป็นกุศลที่แข็งแรงงั้นอย่าไปทำจิตให้ทื่อๆอยู่ไม่เจริญหรอกเอาวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะมีพวกเราบางคนนะภาวนาเคยฟุ้งซ่านพอเสร็จภารกิจก็หลับสบายหมดแรงแล้วก็เลยมันฟุ้งซ่านมากก็เลยหลับนี่พอมาหัดเจริญสตินะจิตมันตั้งมั่นบางทีเหมือนไม่ยอมหลับนะพอจิตมันจะเคลื่อนมันจะเคลิ้มนิดเดียวนะสติเกิดแล้วตื่นอีกแล้วนะพอใกล้จะหลับก็ตื่นใกล้จะหลับก็ตื่นอยู่อย่างนี้หลายๆวันนะเหน็ดเหนื่อยนะที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเข้าฌานไม่เป็นเข้าสมาธิไม่เป็นถ้าเข้าสมาธิเป็นต้องการพักก็เข้าสมาธินะจะหลับหรือไม่หลับไม่สำคัญนะคราวนี้แต่ถ้าเรายังเข้าสมาธิเข้าฌานไม่เป็นนะก็ต้องช่วยมันนิดนึงร่างกายก็ต้องการหลับเหมือนกันวิธีถ้าจิตเราเข้มแข็งสติเข้มแข็งนะทำยังไงจะหลับนะทำใจให้สบายอย่าคิดที่จะหลับอันนี้เลยสำคัญนะอย่าคิดว่าจะต้องหลับนะหลับก็ได้ไม่หลับก็ได้นะแล้วก็เคยดูจิตดูอะไรวางซะนะดูความว่างดูแสงสว่างดูความว่างที่อยู่ข้างหน้าเรานะดูแบบสบายๆดูเพลินๆนะดูแบบเพลินๆนะไม่นานก็หลับที่มันไม่หลับเพราะว่าสองอันหนึ่งสติแข็งแรงพอจิตจะลงภวังค์ก็รู้ทันแล้วเลยไม่ลงอีกอันหนึ่งที่ไม่หลับเพราะมันฟุ้งซ่านหนีไปคิดโน่นคิดนี่เลยไม่หลับแต่ถ้าเราน้อมจิตนะอยู่กับอารมณ์ที่สบายว่างๆเบาๆเพลินๆนะอยู่กับมันไปสบายๆไม่นานก็หลับจิตก็ได้พักร่างกายก็ได้พักจิตก็ได้พักเพราะฉะนั้นเทคนิคอย่างนี้แท็กติกอย่างนี้นะเราก็รู้ไว้บ้างก็ดีบางทีเราไม่นอนตั้งหลายวันนะไม่นอนนานๆก็ไม่ดีนะร่างกายทนไม่ไหวก็ต้องรู้จักเรียนเทคนิคแห่งความตื่นแล้วต้องเรียนเทคนิคแห่งการนอนหลับบ้างนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ